ถ้าคุณต้องสูญเสียทุกสิ่งทุกอย่างในชั่วข้ามคืนจากผู้สืบทอดบัลลังก์กลายเป็นคนไร้บ้านที่ต้องขอข้าวชาวนาประทังชีวิตคุณจะยอมแพ้หรือจะสู้ต่อวันนี้เราจะไปตามติดชีวิตของชายผู้ใช้เวลาถึง19ปีเต็มพลิกชะตากรรมจากผู้ลี้ภัยที่ตกต่ำที่สุดสู่การเป็นหนึ่งในมหาอำนาจที่ยิ่งใหญ่ที่สุดแห่งยุคชุนชิวโดย Timeless Epic ทอดรหัสมหากาพย์ EP 8 19 ปีแห่งการพเนจรยอดคนทรหดจิ้นบวนกงท่านผู้ฟังครับกลิ่นคาวเลือดขององค์รัชทายาทเซินเซิงที่ศาลบรรพชนเมืองชูวีเหวาะยาวนานเพียงใดก็ยังไม่เพียงพอที่จะดับไฟแห่งความทะเยอทะยานในหัวใจของพระสนมหลี่จีได้เลยครับร่างที่ไร้วิญญาณของบุรุษผู้เพียบพร้อมด้วยคุณธรรมถูกฝังกลบไปพร้อมกับข้อหากบฏลอบปลงพระชนที่อยุติธรรมที่สุดในแผ่นดินแต่สำหรับสตรีที่หวังจะยึดครองแคว้นจิ้นอย่างหลีจีนี่เป็นเพียงแค่การล้มหมากกระดานแรกเท่านั้นเพราะนางรู้ดีว่าตราบใดที่สายเลือดที่แท้จริงของกษัตริย์ยังหลงเหลืออยู่บัลลังก์ของลูกชายนางก็ยังคงแขวนอยู่บนเส้นได้เป้าหมายต่อไปของคมดาบสั่งตายนี้จะเป็นใครไปไม่ได้เลยครับนอกจากองค์ชายรองผู้มีสติปัญญาเฉียบแหลมและมีบารมีเป็นที่เคารพรักของเหล่าบัณฑิตทั่วแคว้นองค์ชายฉงเอ๋อหรือที่แฟนพงศาวดารหลายท่านอาจจะคุ้นเคยกันในสำเนียงแต้จิ๋วว่าตงเอ๋อนั่นเองครับในเวลานั้นองค์ชายฉงเอ๋อถูกบิดาเนรเทศให้ออกมาเป็นแม่ทัพรักษาเมืองผู่ซึ่งเป็นเมืองหน้าด่านที่ห่างไกลจากศูนย์กลางอำนาจแม้จะถูกผลักไสแต่ฉงเอ๋อก็ไม่ได้ใช้ชีวิตอย่างเปล่าประโยชน์ครับท่านผู้ฟังต้องเข้าใจก่อนว่าบุคลิกของฉงเอ๋อนั้นต่างจากพี่ชายอย่างสิ้นเชิงเซินเซิงพี่ชายคนโตนั้นเป็นคนดีที่โลกสวยและยึดมั่นในจารีตประเพณีจนยอมตายแต่ฉงเอ๋อเป็นบุรุษที่มองโลกตามความเป็นจริงเป็นคนกว้างขวางชอบคบหาสมาคมกับผู้มีสติปัญญาและที่สำคัญที่สุดคือเขามีวิสัยทัศน์ของผู้นำที่แท้จริงรอบกายของเขาจึงเต็มไปด้วยขุนนางตงฉินยอดกุนซีและนักรบผู้กล้าหาญที่พร้อมจะถวายหัวให้เขามากมายครับและด้วยความโดดเด่นนี้เองครับท่านผู้ฟังที่ทำให้หลีจีรู้สึกว่าฉงเอ๋อคือภัยคุกคามที่อันตรายยิ่งกว่าเซินเซิงหลายเท่านักณตำหนักในของเมืองหลวงเจียงหลีจีเริ่มบรรเลงเพลงเสี้ยมบทใหม่ทันทีครับนางแซงทำเป็นหวาดกลัวและนำข่าวลือที่สร้างขึ้นเองไปเป่าหูจิ้นเซียนกงนางกราบทูลด้วยน้ำเสียงสั่นเครือว่าองค์ชายฉงเอ๋อที่เมืองผู่และองค์ชายอีอูที่เมืองกำลังโกรธแค้นที่พระบิดาสั่งประหารรัชทายาทเซินเซิงบัดนี้ทั้งสองกำลังซ่องสุมกำลังทหารแอบติดต่อกับแคว้นศัตรูและเตรียมจะยกทัพมาก่อกบฏล้างแค้นให้กับพี่ชายท่านผู้ฟังครับจิ้นเซียนกงในเวลานี้ไม่ใช่กษัตริย์ราชสีห์ผู้มีสติปัญญาเฉียบคมอีกต่อไปแล้วแต่เป็นเพียงชายชราที่ถูกความหวาดระแวงกัดกินหัวใจจนมืดบอดเมื่อได้ยินว่าลูกชายอีก2 คนกำลังจะยกทัพมาฆ่าตนเองความกลัวก็พุ่งขึ้นสุดขีดพระองค์ไม่แม้แต่จะส่งคนไปสืบสวนหาความจริงแต่กลับออกราชองค์การที่โหดเหี้ยมที่สุดในชีวิตนั่นคือการสั่งให้ปัวตีขันทีคนสนิทที่เป็นยอดฝีมือนำกองทัพทหารม้าเร็วบุกตะลุยไปยังเมืองผู่เพื่อนำหัวขององค์ชายฉงเอ๋อกลับมาถวายภายในเวลา2 วันห้ามล่าช้าและห้ามปราณีโดยเด็ดขาดข่าวการนำทัพของปัวตีรั่วไหลไปถึงหูของสายข่าวที่จงรักภักดีต่อฉงเอ๋อม้าเร็วถูกส่งมาแจ้งข่าวร้ายที่เมืองผู่ทันทีครับบรรยากาศในจวนผู้ว่าการเมืองผู่ในค่ำคืนนั้นตึงเครียดจนแทบจะขาดใจเลยครับท่านผู้ฟังเมื่อฉงเอ๋อได้รับแจ้งว่าบิดาบังเกิดเกล้าได้ส่งมือสังหารมาเอาชีวิตเขาสายตาขององค์ชายหนุ่มที่เคยเด็ดเดี่ยวก็สั่นไหวด้วยความรวดร้าวแม้เขาจะเตรียมใจมาบ้างแล้วว่าแม่เลี้ยงใจร้ายจะต้องหาทางกำจัดเขาแน่ๆแต่การที่พ่อแท้ๆไม่ยอมแม้แต่จะไต่ถามกลับส่งกองทัพมาบั่นคอเขาทันทีมันเป็นความเจ็บปวดที่เกินกว่ามนุษย์คนหนึ่งจะรับไหวครับฉงเอ๋อสุดตัวลงนั่งบนเก้าอี้ไม้น้ำตาของลูกผู้ชายคลอเบ้าเขาหันไปมองเหล่าที่ปรึกษาคนสนิทไม่ว่าจะเป็น
หูเหยียนเจ้าชุยหรือเจียจือทุยทุกคนต่างมีสีหน้าเคร่งเครียดและกำหมัดแน่นองค์ชายหนุ่มเอ่ยขึ้นด้วยน้ำเสียงที่เต็มไปด้วยความสิ้นหวังว่าในเมื่อบิดาต้องการชีวิตของข้าก็ควรจะยอมรับความตายนี้เหมือนอย่างที่พี่ใหญ่เซินเซิงทำใช่หรือไม่หากข้าขัดขืนยกทัพสู้กับพ่อข้าก็จะเป็นกบฏอกตัญญูที่ถูกจารึกชื่อประนามไปนับพันปีแต่หากข้าไม่สู้ข้าก็ต้องตายอย่างหมาข้างถนนด้วยข้อหาที่ข้าไม่ได้ก่อแล้วข้าควรจะทำเช่นไรดีท่านผู้ฟังครับจังหวะนี้แหละครับที่ความแตกต่างระหว่างคนดีที่ยอมตายกับผู้นำที่จะเปลี่ยนแปลงโลกได้เผยให้เห็นหูเหยียนยอดกุนซือคู่ใจของฉงก้าวออกมาคุกเข่าเบื้องหน้าและเอ่ยประโยคที่ดึงสติองค์ชายให้กลับมาเป็นราชสีห์อีกครั้งหูเยียนกล่าวด้วยเสียงหนักแน่นว่าองค์ชายท่านจะเอาชีวิตไปทิ้งง่ายๆเหมือนราชทายาทไม่ได้เด็ดขาดการตายเพื่อรักษาจารีตประเพณีของราชทายาทนั้นน่ายกย่องก็จริงแต่มันไม่ได้ช่วยให้แผ่นดินจิ้นรอดพ้นจากเงื้อมือของสตรีปีศาจเลยแม้แต่น้อยหากท่านตายไปอีกคนแคว้นจิ้นก็จะพินาศอย่างสมบูรณ์แบบการยอมตายไม่ใช่ความกตัญญูแต่เป็นการปล่อยให้บิดาของท่านสร้างบาปกรรมที่ใหญ่หลวงที่สุดต่างหากหนทางเดียวที่จะรักษาชีวิตและรักษาความหวังของแคว้นจิ้นเอาไว้ได้คือท่านต้องหนีครับหนีไปให้ไกลที่สุดหนีไปรวบรวมกำลังหนีไปรอคอยเวลาที่ฟ้าจะเข้าข้างเราอีกครั้งคำพูดของหูเหยียนเปรียบเสมือนน้ำเย็นที่สาดเข้าใส่ใบหน้าของฉงครับใช่แล้วเขาจะยอมตายโง่ๆให้แม่เลี้ยงหัวเราะเยาะไม่ได้เขาต้องมีชีวิตอยู่เพื่อทวงคืนความยุติธรรมให้พี่ชายและทวงคืนแผ่นดินของบรรพชนแต่ทว่าท่านผู้ฟังครับเวลาของพวกเขาหมดลงแล้วเสียงม้าศึกนับพันตัวดังกระหึ่มขึ้นที่นอกกำแพงเมืองผู้กองทัพของขันทีปัวตีเดินทางมาถึงเร็วกว่าที่คาดการไว้มากพวกเขาไม่พูดพร่ำทำเพลงบุกพังประตูเมืองเข้ามาอย่างอุกอาจเสียงปะทะดาบและเสียงกรีดร้องของทหารยามดังระงมไปทั่วปัวตีนำกองทหารทะลวงเข้ามาถึงหน้าจวนของฉงขันทีผู้เหี้ยมโหดสั่งให้ทหารกระจายกำลังปิดล้อมทุกเส้นทางหนีฉงและกลุ่มผู้ติดตามที่ซื่อสัตย์เพียงไม่กี่สิบคนต้องรีบหนีออกทางประตูด้านหลังแต่ปัวตีสายตาไวราวกับเหยี่ยวเขาสังเกตเห็นเงาขององค์ชายที่กำลังปีนหนีข้ามกำแพงจวนไปขันทีใจเหี้ยมควบม้าพุ่งทะยานเข้าไปหาชักดาบเล่มคมกริบออกจากฝักและตวัดฟันสุดแรงเกิดหมายจะตัดร่างขององค์ชายให้ขาดวินาทีแห่งความเป็นความตายนั้นฉงกระโดดทิ้งตัวลงไปอีกฝั่งของกำแพงได้ฉิวเฉียดครับท่านผู้ฟังคมดาบของปัวตีพลาดเป้าไปเพียงแค่เสี้ยวเส้นผมแต่ความคมของมันก็ยังเฉือนเอาชายแขนเสื้อขององค์ชายฉงขาดติดปลายดาบไปฉงร่วงหล่นลงกระแทกพื้นดินนอกกำแพงอย่างแรงเขาพยุงร่างที่บอบช้ำขึ้นมาหันกลับไปมองกำแพงเมืองผูที่เขาเคยปกครองชายแขนเสื้อที่ขาดวิ่นเป็นสัญลักษณ์ของการตัดขาดจากความเป็นองค์ชายผู้สูงศักดิ์โดยสิ้นเชิงตั้งแต่วินาทีนี้เป็นต้นไปเขาไม่ใช่สายเลือดมังกรแห่งแคว้นจิ้นที่ใครๆต้องก้มหัวให้อีกต่อไปแล้วแต่เขาคือผู้ลี้ภัยทางการเมืองเป็นนักโทษหลบหนีคดีกบฏที่มีค่าหัวแพงที่สุดในแผ่นดินการหลบหนีออกจากเมืองผู่ในคืนนั้นคือจุดเริ่มต้นของมหากาพย์การเดินทางที่โหดร้ายและยาวนานที่สุดในประวัติศาสตร์ยุคชุนชิวครับท่านผู้ฟังองค์ชายฉงพร้อมด้วยขุนนางที่จงรักภักดีเพียงหยิบมือต้องมุ่งหน้าออกสู่โลกกว้างที่เต็มไปด้วยอันตรายความหิวโหยและการทรยศหักหลังพวกเขาไม่มีบ้านให้กลับไม่มีกองทัพให้เรียกใช้มีเพียงสติปัญญาและความอึดถึกทนเท่านั้นที่จะเป็นเครื่องมือนำทางบททดสอบความทรหดของลูกผู้ชายที่กินเวลายาวนานถึง19 ปีเต็มกำลังจะเริ่มต้นขึ้นแล้วครับท่านผู้ฟังครับลองจินตนาการถึงชีวิตของคนที่เกิดมาบนกองเงินกองทองเป็นถึงองค์ชายแห่งแคว้นมหาอำนาจสวมใส่เสื้อผ้าใหม่เนื้อดีที่สุดดื่มสุราเลิศรส
และมีข้ารับใช้คอยพะเนาพะนอเอาใจอยู่ตลอดเวลาดูสิครับชีวิตที่สมบูรณ์แบบเช่นนั้นคือสิ่งที่องค์ชายชงคุ้นเคยมาตลอดหลายสิบปีแต่เพียงแค่ข้ามคืนเดียวเท่านั้นทุกสิ่งทุกอย่างก็พังทลายลงเบื้องหน้าสถานะองค์ชายสูงศักดิ์ถูกแทนที่ด้วยคำว่านักโทษหลบหนีคดีอาญาแผ่นดินขบวนลี้ภัยของชงในเวลานั้นช่างเป็นภาพที่น่าเวทนาเหลือเกินครับท่านผู้ฟังพวกเขาต้องหลบซ่อนตัวในป่าทึบเดินทางในยามวิกาลเพื่อหลบเลี่ยงสายตาของทหารลาดตระเวนแคว้นจิ้นและต้องคอยระแวดระวังมือสังหารที่พระสนมหลีจีส่งมาตามล่าอย่างไม่ลดละรถม้าหรูหราที่เคยใช้นั่งบัดนี้ไม่มีอีกแล้วครับมีเพียงสองเท้าที่ต้องย่ำไปบนหนทางที่เต็มไปด้วยกรวดหินและโคลนตมรองเท้าผ้าไหมที่เคยงดงามขาดวิ่นจนเผยให้เห็นรอยแผลและเลือดที่ซึมออกมาจากการเดินทางไกลแต่สิ่งที่ทรมานยิ่งกว่าความเหนื่อยล้าทางกายก็คือความหิวโหยครับท่านผู้ฟังในช่วงแรกของการหลบหนีพวกเขายังพอมีเสบียงติดตัวมาบ้างแต่เมื่อเวลาผ่านไปหลายวันเสบียงที่นำมาก็ร่อยหรอลงจนหมดเกลี้ยงพวกเขาไม่สามารถแวะเข้าเมืองเพื่อซื้อหาอาหารได้เพราะเกรงว่าจะถูกจดจำใบหน้าและนำภัยมาสู่ตัวชงและเหล่าขุนนางผู้ติดตามต้องประทังชีวิตด้วยยอดไม้รากไม้หรือผลไม้ป่าที่พอจะหาได้ตามยถากรรมท่านผู้ฟังลองคิดดูนะครับว่าชายหนุ่มที่เคยเสวยแต่อาหารป่ารสเลิศที่ปรุงโดยพ่อครัวหลวงจะต้องมากลืนกินรากไม้ที่ขมคอและฝาดลิ้นมันเป็นความรู้สึกที่ขมขื่นเพียงใดแต่สิ่งที่ทำให้ชงยังคงกัดฟันสู้ต่อไปได้ก็คือการมองเห็นแววตาของเหล่าขุนนางผู้ภักดีไม่ว่าจะเป็นหูเหยียนเจ้าชุยหรือเจียจื่อทุยขุนนางระดับมันสมองของแคว้นเหล่านี้ยอมทิ้งความสุขสบายทิ้งครอบครัวและยศถาบรรดาศักดิ์เพื่อมาตกระกำลำบากกินดินกินทรายร่วมกับเขาความจงรักภักดีนี้เองครับที่เป็นเสมือนเสาหลักค้ำยันจิตใจไม่ให้องค์ชายหนุ่มพังทลายลงไปเสียก่อนจนกระทั่งวันหนึ่งการเดินทางที่ยาวนานได้พาพวกเขารอนแรมมาถึงเขตรอยต่อของแคว้นเว่ยแสงแดดในยามบ่ายแผดเผาลงมาอย่างร้อนระอุชงในสภาพที่อิดโรยขอบตาคล้ำลึกริมฝีปากแห้งผากและแตกจนมีเลือดซึมเขาแทบจะก้าวขาไม่ออกอีกต่อไปแล้วครับท้องของเขาร้องครวญครางด้วยความหิวโหยที่กัดกินทะลุไปถึงกระดูกจังหวะนั้นเองสายตาอันพร่ามัวขององค์ชายก็เหลือบไปเห็นชาวนาแจ่มใสกลุ่มหนึ่งกำลังนั่งพักเหนื่อยและกินอาหารกลางวันกันอยู่ริมคันนากลิ่นหอมของข้าวฟ่างต้มที่ลอยตามลมมามันช่างยั่วยวนสัญชาตญาณดิบของมนุษย์ที่กำลังหิวโซเสียเหลือเกินครับท่านผู้ฟังชงลืมเลือนศักดิ์ศรีของความเป็นสายเลือดกษัตริย์ไปจนหมดสิ้นเขาก้าวเท้าโซเซเข้าไปหาชาวนากลุ่มนั้นพร้อมกับยื่นมือที่สั่นเทาออกไปและเอ่ยปากขอแบ่งปันอาหารด้วยน้ำเสียงที่แหบแห้งและน่าสงสารที่สุดขอข้าวให้ข้ากินสักคำเถิดข้าหิวเหลือเกินท่านผู้ฟังครับหากเป็นในยามปกติเพียงแค่ชงเอ่ยปากใครบ้างจะไม่รีบนำอาหารมาถวายแทบเท้าแต่นี่คือโลกแห่งความเป็นจริงอันโหดร้ายครับชาวนาเหล่านั้นเป็นเพียงคนหาเช้ากินค่ำพวกเขาไม่รู้หรอกครับว่าชายขอทานที่สวมเสื้อผ้าขาดวิ่นมอมแมมไปด้วยฝุ่นดินตรงหน้าคือองค์ชายแห่งแคว้นมหาอำนาจพวกเขามองชงด้วยสายตาเหยียดหยามและรำคาญใจแทนที่ชาวนาคนหนึ่งจะหยิบยื่นก้อนข้าวให้เขากลับก้มลงไปที่พื้นดินหยิบเอาก้อนดินโคลนที่แห้งกรังขึ้นมาก้อนหนึ่งแล้วโยนใส่หน้าของชงพร้อมกับหัวเราะเยาะและพูดจาถากถางว่าอยากกินนักก็กินดินนี้เข้าไปสิเจ้าพวกคนเกียจคร้านมีมือมีเท้าแต่ไม่ยอมทำงานเอาแต่อ้อนวอนขอข้าวคนอื่นกินวินาทีนั้นโลกทั้งใบของชงราวกับหยุดนิ่งครับท่านผู้ฟังก้อนดินที่กระทบหน้าอกแล้วร่วงหล่นลงพื้นมันไม่ได้สร้างความเจ็บปวดทางกายเลยแต่มันบดขยี้ศักดิ์ศรีบดขยี้ความภาคภูมิใจและบดขยี้ความเป็นมนุษย์ของเขาจนแหลกละเอียดไฟแห่งความโกรธแค้นที่ถูกกดทับมานานปะทุขึ้นในดวงตาขององค์ชายหนุ่ม
เลือดในกายสูบฉีดอย่างรุนแรง เขาคือผู้สืบทอดบัลลังก์มังกร แต่กลับถูกชาวนาต่ำต้อยหยามเกียรติด้วยการให้กินดิน ชงกำหมัดแน่นจนเล็บจิกเข้าไปในเนื้อ เขาหันขวับไปหาทหารคนสนิท หมายจะสั่งให้ชักดาบออกมา สับร่างของชาวนาผู้โอหังคนนี้ให้กลายเป็นชิ้นๆ เพื่อกอบกู้ศักดิ์ศรีของตนเองกลับคืนมา แต่ทว่าก่อนที่คมดาบจะได้อาบเลือด หูเหยียน ยอดกุนซือผู้มีสติปัญญาล้ำเลิศก็รีบพุ่งตัวเข้ามาขวางหน้าองค์ชายเอาไว้ทันทีครับ ท่านผู้ฟังครับ นี่คือจังหวะที่แสดงให้เห็นถึงวิสัยทัศน์ของสุดยอดนักบริหารวิกฤตอย่างแท้จริง หูเหยียนไม่ได้มองว่าก้อนดินนี้คือคำดูถูก แต่เขามองเห็นบางสิ่งที่ลึกซึ้งกว่านั้น กุนซือเท่ารีบคุกเข่าลงกับพื้นดิน ใช้สองมือประคอง หยิบก้อนดินก้อนนั้นขึ้นมาอย่างทนุถนอม ราวกับเป็นของล้ำค่า จากนั้นก็ชูขึ้นเหนือหัว และกล่าวคำแสดงความยินดีด้วยเสียงอันดังกังวาน ขอแสดงความยินดีด้วยพะยะค่ะองค์ชาย สวรรค์มีตา ฟ้าประทานพรมาให้เราแล้ว ชงขมวดคิ้วด้วยความสับสนและโกรธเกรี้ยว ยินดีเรื่องอันใดกัน ข้าถูกชาวนาดูถูกให้กินดิน เจ้ายังจะมาพูดจาเหลวไหลอะไรอีก หูเหยียนแย้มยิ้ม และประโยคที่พลิกวิธีคิดของชงไปตลอดกาลครับ องค์ชายโปรดไตร่ตรองดูเถิด ดินก็คือสัญลักษณ์ของแผ่นดิน การที่ชาวนาผู้นี้มอบก้อนดินให้กับท่าน แม้เขาจะทำไปด้วยความไม่รู้ แต่นี่คือนิมิตหมายอันประเสริฐจากสวรรค์ที่กำลังบอกใบ้ว่า ในภายภาคหน้า องค์ชายจะได้ครอบครองแผ่นดินอันกว้างใหญ่ ได้เป็นเจ้าของผืนดินและอาณาประชาราษฎร์ทั้งหมด ก้อนดินก้อนนี้คือตราประทับแห่งเจตจำนงของสวรรค์ที่มอบแคว้นจิ้นกลับคืนมาให้แก่ท่านพะยะค่ะ ท่านผู้ฟังครับ ลองคิดตามนะครับว่า ในยามที่คนเราตกต่ำถึงขีดสุด สิ่งที่ต้องการมากที่สุดไม่ใช่แค่เศษอาหาร แต่มันคือความหวังครับคำพูดของหูเหยียนเปรียบเสมือนแสงสว่างที่สาดส่องเข้ามาในจิตใจที่มืดมิดของชงมันเปลี่ยนความโกรธแค้นให้กลายเป็นพลัง เปลี่ยนความอัปยศอดสูให้กลายเป็นนิมิตหมายอันยิ่งใหญ่ องค์ชายหนุ่มค่อยๆ คลายหมัดที่กำแน่นออก แววตาที่เคยเต็มไปด้วยความอาฆาตเริ่มแปรเปลี่ยนเป็นความมุ่งมั่นอันแรงกล้า ชงก้มหน้าลงรับก้อนดินนั้นมาจากมือของหูเหยียนห่อเก็บมันไว้ในเสื้ออย่างมิดชิด เขาไม่ได้สั่งฆ่าชาวนาคนนั้น แต่กลับหันหลังเดินจากมาด้วยความสง่างาม แม้ท้องจะยังคงหิวโหย แต่จิตวิญญาณของเขากลับเต็มอิ่มไปด้วยความหวังที่จะมีชีวิตอยู่ต่อไป เหตุการณ์ก้อนดินแทนข้าวในวันนั้นกลายเป็นบทเรียนแรกที่หล่อหลอมความทรหดอดทนของชงครับท่านผู้ฟัง มันสอนให้เขารู้จักการควบคุมอารมณ์ รู้จักการมองหาโอกาสในวิกฤต และที่สำคัญที่สุด มันสอนให้เขารู้ซึ้งถึงคุณค่าของมิตรแท้ และกุนซือผู้ชาญฉลาด ที่สามารถพลิกสถานการณ์ที่เลวร้ายที่สุด ให้กลายเป็นพลังขับเคลื่อนที่ยิ่งใหญ่ได้ แต่การเดินทางเพิ่งจะเริ่มต้นเท่านั้นครับท่านผู้ฟัง ความหิวโหยยังคงเป็นเงาตามตัวขบวนลี้ภัยกลุ่มนี้ต่อไป ร่างกายที่อ่อนล้าของชงใกล้จะถึงขีดจำกัดเต็มที และในยามที่ความตายกำลังจะมาเยือนเพราะความอดอยากนั่นเอง หนึ่งในขุนนางผู้พักดีก็ได้ตัดสินใจกระทำการบางอย่างที่โหดร้ายต่อร่างกายของตนเอง เพื่อต่อลมหายใจให้กับเจ้านายเหนือหัว การเสียสละที่ยิ่งใหญ่และเจ็บปวดที่สุดในประวัติศาสตร์กำลังจะเกิดขึ้นครับ ท่านผู้ฟังครับ เส้นทางการลี้ภัยขององค์ชายชงและเหล่าผู้ติดตามผู้ซื่อสัตย์ไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบเลยแม้แต่น้อยครับ หลังจากเหตุการณ์ที่ต้องกลืนกินความเจ็บปวดจากการถูกชาวนาโยนก้อนดินใส่หน้า พวกเขาก็ต้องเร่งเดินทางรอนแรมต่อไปอย่างไม่หยุดหย่อน การเดินทางในยุคชุนชิวนั้นข้ามแคว้นทีหนึ่งก็เหมือนข้ามโลกครับ ไม่มีถนนหนทางที่สะดวกสบาย ไม่มีแผนที่ที่ชัดเจน พวกเขาต้องบุกป่าฝ่าดงหลบซ่อนตัวในเวลากลางวันและอาศัยแสงดาวนำทางในเวลากลางคืนเพื่อหลบหนีจากการไล่ล่าของมือสังหารที่พระสนมหลีจีส่งมาการเวลาผ่านไปวันแล้ววันเล่าเสบียงอาหารที่เคยมีก็หมดเกลี้ยงลงไปนานแล้ว
แม้แต่รากไม้หรือผลไม้ป่าที่พอจะประทังชีวิตก็เริ่มหาได้ยากขึ้นเรื่อยๆเมื่อพวกเขาเดินทางเข้าสู่เขตทุรกันดารที่แห้งแล้งและหนาวเหน็บท่านผู้ฟังลองจินตนาการถึงความหิวโหยในระดับที่กระเพาะอาหารบีบรัดจนปวดร้าวราวกับมีเข็มเล่มเล็กๆนับพันเล่มทิ่มแทงอยู่ภายในดูสิครับมันคือความทรมานที่กัดกินทั้งร่างกายและจิตวิญญาณองค์ชายฉงผู้ซึ่งครั้งหนึ่งเคยเป็นถึงรัชทายาทอันดับ2แห่งแคว้นจิ้นมหาอำนาจผู้คุ้นเคยกับอาหารเลิศรสและเตียงนอนที่อ่อนนุ่มบัดนี้ร่างกายของท่านสู้ผอมจนเหลือแต่หนังหุ้มกระดูกใบหน้าที่เคยหล่อเหลาและสง่างามบัดนี้ตอบลึกและหมองคล้ำดวงตาที่เคยเปล่งประกายด้วยความหวังเริ่มเลื่อนลอยและไร้จุดหมายรองเท้าผ้าไหมที่สวมใส่ขาดวิ่นจนเท้าทั้งสองข้างเต็มไปด้วยรอยแผลผุพองและคราบเลือดที่แห้งกรังและแล้วขีดจำกัดของร่างกายมนุษย์ก็มาถึงครับท่านผู้ฟังในบ่ายวันหนึ่งท่ามกลางลมหนาวที่พัดกันโชกแรงองค์ชายฉงก้าวเท้าสะดุดรากไม้และล้มสุดลงไปกองกับพื้นดินท่านพยายามจะใช้มือยันตัวลุกขึ้นแต่เรี่ยวแรงทั้งหมดได้เหือดหายไปจนสิ้นแล้วครับองค์ชายหอบหายใจรวยรินร่างกายสั่นเทาด้วยความหนาวและภาวะขาดอาหารอย่างรุนแรงท่านเงยหน้ามองเหล่าผู้ติดตามที่วิ่งเข้ามาประคองด้วยสายตาที่สิ้นหวังอย่างที่สุดฉงเอ่ยด้วยน้ำเสียงที่แหบพร่าและเบาหวิวราวกับเสียงกระซิบว่าพวกท่านทิ้งข้าไว้ที่นี่เถิดข้าเดินต่อไปไม่ไหวแล้วสวรรค์คงกำหนดมาให้ชีวิตของข้าต้องจบลงตรงนี้พวกท่านเป็นขุนนางที่มีสติปัญญาจงเอาตัวรอดและไปหาเจ้านายใหม่เถิดอย่ามาตายเปล่าพร้อมกับคนไร้ค่าอย่างข้าเลยเมื่อได้ยินเจ้านายเหนือหัวกล่าวเช่นนั้นหูเหยียนเจ้าชุยและเหล่าผู้ติดตามต่างก็สุดตัวลงร่ำไห้ด้วยความเวทนาและปวดใจครับพวกเขาพยายามพูดจาปลอบประโลมและให้กำลังใจแต่คำพูดอันสวยหรูไม่อาจเติมเต็มกระเพาะที่ว่างเปล่าได้หากองค์ชายไม่ได้กินอะไรเลยภายในวันนี้ลมหายใจสุดท้ายของท่านจะต้องหลุดลอยไปอย่างแน่นอนทุกคนต่างมองหน้ากันด้วยความมืด8ด้านพวกเขาอยู่กลางป่าลึกที่ไร้ซึ่งผู้คนไร้ซึ่งสัตว์ป่าให้ล่าจะไปหาอาหารมาจากที่ใดกันเล่าแต่ในขณะที่ทุกคนกำลังจมดิ่งอยู่ในความสิ้นหวังนั่นเองครับท่านผู้ฟังมีบุรุษผู้หนึ่งที่ไม่ได้เอื้อนเอ่ยคำปลอบประโลมใดๆไม่งอแงไม่ร่ำไห้เขาเพียงแค่จ้องมององค์ชายด้วยแววตาที่เด็ดเดี่ยวก่อนจะหันหลังเดินปลีกตัวออกไปจากกลุ่มอย่างเงียบเชียบบุรุษผู้นั้นมีนามว่าเจียจือทุยครับเจียจือทุยเป็นขุนนางบุญที่มีนิสัยเงียบขรึมไม่ชอบประจบสอพลอและมักจะทำมากกว่าพูดเสมอเขาเดินหายเข้าไปหลังพุ่มไม้ทึบที่ห่างออกไปหลบเร้นจากสายตาของผู้คนท่านผู้ฟังครับสิ่งที่เจียจือทุยกำลังจะทำต่อไปนี้คือหนึ่งในการกระทำที่แสดงถึงความจงรักภักดีที่ยิ่งใหญ่และน่าขนลุกที่สุดในประวัติศาสตร์จีนเลยก็ว่าได้ครับเจียจือทุยถอดกางเกงตัวนอกออกเผยให้เห็นท่อนขาที่สู้ผอมแต่ยังคงมีมัดกล้ามเนื้อเขาหยิบมีดสั้นประจำกายที่พกติดตัวออกมาคมมีดสะท้อนแสงแดดอันเยือกเย็นเจียจือทุยสูดลมหายใจเข้าลึกๆกัดฟันแน่นจนกรามปูดนูนแล้วเขาก็ใช้มีดสั้นเล่มนั้นเฉือนลงไปที่เนื้อต้นขาของตัวเองอย่างแรงความเจ็บปวดแสนสาหัสแล่นพล่านไปทั่วสัพพางกายเลือดสีแดงสดพุ่งกระฉูดออกมาอาบโฉลมท่อนขาแต่เจียจือทุยไม่ส่งเสียงร้องออกมาเลยแม้แต่แอะเดียวครับเขาใช้ความอดทนระดับเหนือมนุษย์เฉือนก้อนเนื้อขนาดเท่าฝ่ามือออกมาจากต้นขาของตนเองจากนั้นก็รีบฉีกชายเสื้อมาพันบาดแผลที่กำลังหลั่งเลือดเอาไว้อย่างแน่นหนาเพื่อไม่ให้ใครสังเกตเห็นด้วยความรวดเร็วและเงียบกริบเจียจือทุยนำเนื้อต้นขาของตนเองไปล้างน้ำที่ลำธารเล็กๆก่อกองไฟอย่างลับๆและนำเนื้อก้อนนั้นไปต้มกับสมุนไพรป่าที่พอจะหาได้เพื่อดับกลิ่นคาวและปรุงเป็นน้ำแกงเนื้อที่ส่งกลิ่นหอมกรุ่นไม่นานนักเจียจือทุยก็ประคองชามน้ำแกงที่ร้อนระอุเดินกลับมาหาองค์ชายฉงที่กำลังนอนรอความตายอยู่
กลิ่นหอมของน้ำแกงเนื้อลอยแตะจมูกของฉงเอ๋อทันทีครับมันเป็นกลิ่นที่ปลุกสัญชาตญาณการเอาชีวิตรอดของมนุษย์ให้ตื่นขึ้นองค์ชายค่อยๆลืมตาขึ้นมามองเห็นชามน้ำแกงเบื้องหน้าก็เบิกตากว้างด้วยความตกตะลึงเจียจือทุยคุกเข่าลงประคองศีรษะขององค์ชายขึ้นมาอย่างอ่อนโยนและค่อยๆป้อนน้ำแกงอุ่นๆนั้นเข้าสู่ริมฝีปากที่แห้งผากรสชาติของน้ำแกงและชิ้นเนื้อที่เปื่อยต้มจนนุ่มมันช่างหอมหวานและล้ำค่าเกินกว่าอาหารมื้อใดๆที่ฉงเอ๋อเคยลิ้มลองมาตลอดชีวิตท่านกลืนกินน้ำแกงนั้นอย่างตะกละตะกรามจนหมดชามความอบอุ่นแผ่ซ่านไปทั่วร่างกายพลังชีวิตที่เคยมอดดับไปเริ่มกลับคืนมาอีกครั้งเมื่อองค์ชายมีเรี่ยวแรงพอที่จะขยับตัวและพูดคุยได้ท่านก็หันไปจ้องมองเจียจือทุยด้วยความประหลาดใจและซาบซึ้งใจยิ่งนักชงเอ่ยถามขึ้นมาว่าเจียจือทุยในสถานที่ธุรกันดารและแห้งแล้งยิ่งนี้เจ้าไปหาเนื้อสัตว์มาจากที่ใดกันหรือว่าเจ้าบังเอิญดักจับกระต่ายป่าได้เกินนั้นหรือเจียจือทุยนิ่งเงียบไปอึดใจหนึ่งครับเขาก้มหน้าลงไม่สบตาองค์ชายและตอบกลับด้วยน้ำเสียงที่เรียบเฉยราวกับไม่มีอะไรเกิดขึ้นว่ากระหม่อมไม่ได้ล่าสัตว์ป่าพะยะค่ะเนื้อที่องค์ชายเพิ่งเสวยเข้าไปคือเนื้อจากต้นขาของกระหม่อมเองคำตอบนั้นเปรียบเสมือนอสนีบาทฟาดเปรี้ยงลงกลางใจของทุกคนที่อยู่ตรงนั้นครับท่านผู้ฟังชงเบิกตากว้างด้วยความตื่นตะลึงสุดขีดท่านรีบก้มลงไปมองที่ขาของเจียจือทุยและเห็นรอยเลือดสีแดงสดที่ซึมทะลุผ้าพันแผลออกมาอย่างชัดเจนวินาทีนั้นหัวใจขององค์ชายผู้ลี้ภัยสั่นสะท้านอย่างรุนแรงน้ำตาของลูกผู้ชายที่อดกลั้นมาเนิ่นนานพรั่งพรูออกมาอย่างไม่อาจควบคุมได้ชงโผเข้ากอดเจียจือทุยร่ำไห้สะอื้นจนตัวโยนท่านสะเทือนใจอย่างหาที่สุดไม่ได้ที่ขุนนางผู้หนึ่งยอมเสียสละถึงขั้นเชือดเนื้อตัวเองให้เจ้านายกินเพื่อต่อชีวิตองค์ชายเงยหน้าขึ้นมองสวรรค์และกล่าวคำสาบานด้วยเสียงอันดังกังวานว่าเจียจือทุยนี่ชีวิตและนี่เลือดเนื้อในครั้งนี้ยิ่งใหญ่เกินกว่าที่ข้าจะชดใช้ให้เจ้าได้หมดในชาตินี้หากวันใดที่สวรรค์เมตตาให้ข้าฉงได้กลับไปทวงคืนบัลลังก์แคว้นจิ้นข้าขอสาบานว่าจะตอบแทนความจงรักภักดีของเจ้าอย่างถึงที่สุดข้าจะให้เจ้าได้เสวยสุขและอยู่เคียงข้างข้าตลอดไปแต่เจียจือทุยกลับยิ้มบางๆครับท่านผู้ฟังเป็นรอยยิ้มที่บริสุทธิ์และปราศจากความโลภใดๆเขาประสานมือคารวะและกล่าวตอบองค์ชายว่ากระหม่อมเฉือนเนื้อให้องค์ชายเสวยไม่ได้หวังลาภยศสรรเสริญหรือการตอบแทนใดๆเลยพะยะค่ะกระหม่อมเพียงแต่หวังว่าองค์ชายจะมีชีวิตรอดต่อไปเพื่อกลับไปเป็นกษัตริย์ผู้ทรงธรรมเพื่อช่วยเหลืออาณาประชาราษฎรแคว้นจิ้นที่กำลังตกทุกข์ได้ยากนั่นคือรางวัลที่ล้ำค่าที่สุดสำหรับกระหม่อมแล้วท่านผู้ฟังครับนี่แหละครับคือสุดยอดของคำว่ามิตรแท้ในยามตกอับบทเรียนจากเนื้อต้นขาของเจียจือทุยในวันนั้นได้หล่อหลอมจิตวิญญาณความเป็นผู้นำของฉงอย่างลึกซึ้งมันสอนให้ท่านรู้ว่าอำนาจที่แท้จริงไม่ได้มาจากความเด็ดขาดหรือสายเลือดกษัตริย์แต่มันมาจากการซื้อใจคนครับเมื่อผู้นำมีขุนนางที่พร้อมจะสละแม้กระทั่งเลือดเนื้อของตนเองเพื่อปกป้องผู้นำคนนั้นก็ไม่มีวันที่จะพ่ายแพ้ต่ออุปสรรคใดๆในโลกนี้อีกต่อไปเหตุการณ์นี้ได้ตอกเสาเข็มแห่งความภักดีที่แข็งแกร่งที่สุดให้กับขบวนลี้ภัยของฉงทำให้พวกเขามีพลังใจที่จะลุกขึ้นสู้และก้าวเดินต่อไปในเส้นทางที่มืดมนแต่ทว่าวิบากกรรมของพวกเขาเพิ่งจะผ่านพ้นไปเพียงแค่เศษเสี้ยวของเวลา19 ปีเท่านั้นครับการพเนจรขององค์ชายตกอับยังต้องดำเนินต่อไปยังแคว้นต่างๆที่เต็มไปด้วยเล่ห์เหลี่ยมทางการเมืองและการชิงดีชิงเด่นพวกเขาจะต้องเผชิญหน้ากับทั้งการต้อนรับที่แสนเย็นชาการลอบสังหารและการเป็นหมากบนกระดานอำนาจของแคว้นมหาอำนาจอย่างแคว้นฉู่และแคว้นฉินชะตากรรมของขบวนลี้ภัยกลุ่มนี้จะเป็นอย่างไรต่อไปพวกเขาจะเอาตัวรอดจากการตกเป็นเครื่องมือทางการเมืองได้อย่างไร
ท่านผู้ฟังครับการเวลา19ปีไม่ใช่เรื่องตลกเลยนะครับสำหรับมนุษย์คนหนึ่งมันคือช่วงเวลาที่สามารถเปลี่ยนเด็กทารกให้กลายเป็นนักรบหรือเปลี่ยนคนหนุ่มให้กลายเป็นชายชราผมงอกขาวการเดินทางลี้ภัยขององค์ชายฉงเอ๋อและเหล่าขุนนางผู้จงรักภักดี ผ่านร้อนผ่านหนาวผ่านความอดอยากจนต้องกินข้าวก้อนดินและผ่านความซาบซึ้งใจจากเนื้อต้นขาของเจียจือทุยประสบการณ์อันแสนสาหัสเหล่านี้ได้หล่อหลอมและตอกเสาเข็มทางจิตวิญญาณเปลี่ยนองค์ชายผู้สูงศักดิ์ที่เคยอ่อนต่อโลกให้กลายเป็นบุรุษผู้มีหัวใจแข็งแกร่งดุจเหล็กกล้าหลังจากระหกระเหินผ่านแคว้นเล็กแคว้นน้อยมากมายบางแคว้นต้อนรับขับสู้บางแคว้นขับไล่สายส่งราวกับหมูหมาในที่สุดขบวนลี้ภัยที่กรำแดดกรำฝนจนผิวคล้ำกร้านก็ได้เดินทางมาถึงจุดเปลี่ยนที่สำคัญที่สุดบนหน้ากระดานการเมืองยุคชุนชิวครับพวกเขาได้ก้าวเท้าเข้าสู่เขตแดนของมหาอำนาจที่แท้จริงนั่นคือแคว้นชูแห่งแดนใต้แคว้นชูในยุคนั้นยิ่งใหญ่เกรียงไกรมากครับท่านผู้ฟังเป็นแคว้นที่มีกำลังทหารมหาศาลมีแผ่นดินกว้างใหญ่ไพศาลและปกครองโดยชูเฉิงหวังกษัตริย์ผู้มีวิสัยทัศน์กว้างไกลและทะเยอทะยานเมื่อชูเฉิงหวังทราบข่าวว่าองค์ชายฉงเอ๋อแห่งแคว้นจิ้นเดินทางมาขอพึ่งพิงพระองค์ไม่ได้มองฉงเอ๋อเป็นเพียงขอทานการเมืองเหมือนแคว้นเล็กๆแคว้นอื่นครับแต่พระองค์มองเห็นหมากตัวสำคัญที่อาจจะใช้พลิกกระดานอำนาจในแผ่นดินจงหยวนได้ในอนาคตชูเฉิงหวังจึงสั่งให้จัดงานเลี้ยงต้อนรับองค์ชายฉงเอ๋ออย่างยิ่งใหญ่สมเกียรติยศระดับประมุขแห่งแคว้นครับท่านผู้ฟังลองนึกภาพตามนะครับเสียงดนตรีจากระฆังราวสำริดดังกังวานไปทั่วท้องพระโรงนางรำในชุดผ้าไหมสีสดใสกรีดกรายร่ายรำอาหารป่ารสเลิศและสุราหมักชั้นดีถูกยกมาวางเรียงรายจนล้นโต๊ะภาพความหรูหราเหล่านี้ฉงเอ๋อไม่ได้สัมผัสมานานเกือบ20 ปีแล้วครับแต่สิ่งที่น่าสนใจคือองค์ชายหนุ่มใหญ่ในวัยกลางคนผู้นี้กลับไม่ได้แสดงท่าทีตื่นเต้นหรือตะกลักตะกรามเหมือนคนอดอยากเลยแม้แต่น้อยเขานั่งหลังตรงแววตาสงบนิ่งและจิบสุราด้วยความสง่างามราวกับว่าเขายังคงเป็นรัชทายาทแห่งแคว้นมหาอำนาจอยู่เสมอและในระหว่างที่บรรยากาศกำลังครึกครื้นนั่นเองครับการประลองปัญญาทางการเมืองที่เชื่อดเฉือนที่สุดก็เปิดฉากขึ้นชูเฉิงหวังแย้มพระสวนทอดพระเนตรมองฉงเอ๋อแล้วเอ่ยถามกลางงานเลี้ยงด้วยน้ำเสียงที่ดังกังวานว่าองค์ชายท่านตกระกำลำบากมานานแคว้นชูของเรายินดีต้อนรับและดูแลท่านอย่างดีที่สุดแต่หากวันหนึ่งสวรรค์มีตาดลบันดาลให้ท่านได้กลับไปขึ้นครองบัลลังก์แคว้นจิ้นอันยิ่งใหญ่ท่านจะตอบแทนความมีน้ำใจของข้าในวันนี้อย่างไรเล่าท่านผู้ฟังครับคำถามนี้ไม่ใช่คำถามแสดงความห่วงใยนะครับแต่มันคือกับดักทางการเมืองที่ลึกล้ำมากหากฉงเอ๋อตอบว่าจะมอบทองคำมอบเมืองชายแดนหรือมอบสตรีให้นั่นเท่ากับเป็นการลดทอนศักดิ์ศรีของแคว้นจิ้นและแสดงให้เห็นว่าเขาเป็นเพียงคนที่ยอมขายสมบัติชาติเพื่อแลกกับข้าวมื้อเดียวแต่หากเขาตอบแบบขอไปทีหรือปฏิเสธที่จะตอบแทนก็จะเป็นการหักหน้ากษัตริย์แคว้นชูและอาจทำให้เขาต้องทิ้งชีวิตไว้ที่นี่บรรดาขุนนางของทั้งสองฝ่ายต่างกลั้นหายใจรอฟังคำตอบครับฉงเอ๋อวางจอกสุราลงบนโต๊ะอย่างแผ่วเบารอยยิ้มบางๆปรากฏขึ้นที่มุมปากเขาสบตาประมุขแห่งแคว้นชูอย่างไม่สะทกสะท้านและตอบกลับด้วยน้ำเสียงที่ก้องกังวานและเปี่ยมไปด้วยความมั่นใจว่าฝ่าบาททรัพย์สมบัติหยกชั้นดีหรือสตรีงามแคว้นชูของพระองค์ล้วนมีบริบูรณ์มั่งคั่งยิ่งกว่าแคว้นจิ้นเสียอีกข้าผู้นี้คงไม่มีสิ่งใดที่เป็นรูปธรรมจะนำมาตอบแทนพระองค์ได้แต่หากวันใดวันหนึ่งข้าได้กลับไปเป็นประมุขแห่งแคว้นจิ้นจริงดังคำอวยพรและหากสวรรค์เล่นตลกให้กองทัพแคว้นจิ้นและกองทัพแคว้นชูต้องมาเผชิญหน้ากันในสนามรบข้าขอให้สัจจะว่าข้าจะสั่งให้กองทัพแคว้นจิ้นถอยทัพยอมหลีกทางให้กองทัพชูเป็นระยะทาง3 เช่อเพื่อเป็นการตอบแทนข้าวแดงแกงร้อนในมื้อนี้พะยะค่ะท่านผู้ฟังครับคำว่าถอยทัพ3 เช่หรือระยะทางประมาณ90 ลี้ในมาตราวัดโบราณมันคือคำตอบที่ทำให้ท้องพระโรงแคว้นชู
ตกอยู่ในความเงียบงันราวกับป่าช้าคุณนางแคว้นฉู่หลายคนโกรธจนหน้าดำหน้าแดงพวกเขามองว่าฉงเอ๋อช่างโอหังนักเป็นแค่ผู้ลี้ภัยตกอับแท้ๆแต่กลับกล้าพูดจาวางท่าว่าในอนาคตจะได้นำกองทัพมาสู้รบกับแคว้นฉู่อย่างทัดเทียมแม่ทัพใหญ่แคว้นฉู่ถึงกับก้าวออกมาขออนุญาตฉู่เฉิงหวังเพื่อลากตัวฉงเอ๋อไปตัดหัวทิ้งเสียเดี๋ยวนั้นเพราะปล่อยคนผู้นี้ไว้ย่อมเป็นภัยคุกคามในภายภาคหน้าอย่างแน่นอนแต่ท่านผู้ฟังรู้ไหมครับว่าปฏิกิริยาของฉู่เฉิงหวังเป็นอย่างไรกษัตริย์แห่งแดนใต้กลับหัวเราะลั่นท้องพระโรงด้วยความชอบใจครับพระองค์มองทะลุขุนนางของตนเองและมองเห็นความยิ่งใหญ่ในตัวของฉงเอ๋อคำตอบนี้คือคำตอบของราชสีห์ที่ไม่ยอมก้มหัวให้ใครแม้ในยามที่ท้องหิวที่สุดฉงเอ๋อปฏิเสธที่จะขายชาติแต่เลือกที่จะให้เกียรติในฐานะมหาอำนาจที่เท่าเทียมกันชูเฉิงหวังรู้ทันทีว่าบุรุษผู้นี้มีบุญญาธิการเกินกว่าจะถูกกักขังไว้ในแคว้นฉู่และการผูกมิตรกับคนเช่นนี้ย่อมดีกว่าการสร้างศัตรูและในเวลาไล่เลี่ยกันนั้นเองครับการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในแคว้นจิ้นก็เกิดขึ้นจิ้นเซี่ยนกงผู้เป็นบิดาได้สวรรคตลงแคว้นจิ้นเกิดความวุ่นวายจากการแย่งชิงบัลลังก์ข่าวนี้ลอยไปถึงหูของอีกหนึ่งมหาอำนาจทางทิศตะวันตกนั่นคือแคว้นฉินฉินมู่กงประมุขแห่งแคว้นฉินเป็นกษัตริย์นักรบที่กำลังต้องการขยายอำนาจเข้าไปในแผ่นดินจงหยวนพระองค์มองเห็นว่าจังหวะนี้แหละคือโอกาสทองที่จะส่งคนของตนเองเข้าไปนั่งบนบัลลังก์แคว้นจิ้นฉินมู่กงจึงส่งทูตมาเชิญตัวองค์ชายฉงเอ๋อจากแคว้นฉู่ให้เดินทางมายังแคว้นฉินทันทีครับเมื่อฉงเอ๋อเดินทางมาถึงแคว้นฉินเขาได้รับการต้อนรับที่ยิ่งใหญ่ไม่แพ้แคว้นฉู่เลยครับแต่ฉินมู่กงเป็นคนรวดเร็วและเด็ดขาดพระองค์ไม่ถามคำถามเชิงปรัชญาเหมือนกษัตริย์ฉู่แต่เสนอเงื่อนไขทางทหารและการเมืองอย่างตรงไปตรงมาฉินมู่กงยื่นข้อเสนอที่จะมอบกองทัพทหารม้าเหล็กของแคว้นฉินเพื่อคุ้มกันและสนับสนุนให้ฉงเอ๋อยกทัพกลับไปยึดบัลลังก์แคว้นจิ้นคืนมาแต่ข้อแรกเปลี่ยนคือฉงเอ๋อจะต้องแต่งงานกับองค์หญิงแห่งแคว้นฉินเพื่อสร้างความเป็นพันธมิตรทางสายเลือดที่แน่นแฟ้นท่านผู้ฟังครับแม้เงื่อนไขการแต่งงานนี้จะมีความซับซ้อนทางเครือญาติที่น่าอึดอัดอยู่บ้างตามธรรมเนียมโบราณแต่ฉงเอ๋อในตอนนี้ไม่ใช่องค์ชายหนุ่มที่ยึดติดกับเรื่องเล็กน้อยอีกต่อไปแล้ว19 ปีแห่งการพเนจรได้สอนเขาว่าในเกมกระดานการเมืองระหว่างประเทศไม่มีมิตรแท้และศัตรูที่ถาวรมีเพียงผลประโยชน์และเป้าหมายที่ต้องไปให้ถึงฉงเอ๋อพร้อมด้วยหูเหยี่ยนและเจ้าชุยวิเคราะห์หมากตานี้อย่างทะลุปรุโปร่งพวกเขายอมรับเงื่อนไขของแคว้นฉินอย่างองอาจการจับมือกับแคว้นฉินคือจิ๊กซอว์ชิ้นสุดท้ายที่พวกเขาตามหามาตลอด19 ปีกองทัพรถม้าศึกที่แข็งแกร่งที่สุดในแผ่นดินตะวันตกกำลังจะกลายเป็นหอกเล่มยาวที่จะพุ่งทะลวงประตูเมืองเจียงและบดขยี้ศัตรูทางการเมืองที่เคยขับไล่พวกเขาให้พินาศสิ้นการเจรจาและการเดินหมากทางการเมืองกับสองมหาอำนาจอย่างแคว้นฉู่และแคว้นฉินได้พิสูจน์ให้เห็นแล้วครับว่าฉงเอ๋อพร้อมแล้วที่จะก้าวขึ้นเป็นเจ้าธิราชบัดนี้เจ้าชายพเนจรผู้เคยหลบหนีหัวซุกหัวซุนในยามวิกาลกำลังจะได้สวมชุดเกราะสวมหมวกขุนพลและขึ้นยืนบนรถม้าศึกเคียงข้างกษัตริย์แห่งแคว้นฉินเพื่อเดินทางกลับสู่มาตุภูมิที่จากมาแสนนานลมหนาวพัดโชยมาอีกครั้งแต่มันไม่ใช่ลมหนาวแห่งความอดอยากเหมือนในอดีตแต่มันคือลมพายุแห่งการทวงแค้นและการทวงคืนบัลลังก์กองทัพใหญ่เตรียมเคลื่อนพลและแผ่นดินจิ้นจะต้องสั่นสะเทือนอีกครั้งบทสรุปของการเดินทาง19 ปีที่เต็มไปด้วยคราบน้ำตาและเลือดจะจบลงอย่างยิ่งใหญ่เพียงใดท่านผู้ฟังครับในที่สุดวันที่รอคอยมาอย่างยาวนานและแสนสาหัสถึง19 ปีก็มาถึงครับ
กองทัพรถม้าศึกของแคว้นฉินที่เกรียงไกรและดุดันได้ทำหน้าที่เป็นเกราะกำบังอันแข็งแกร่งคุ้มกันองค์ชายชงเดินทางข้ามแม่น้ำฮวงโหเพื่อมุ่งหน้ากลับสู่แคว้นจิ้นอันเป็นมาตุภูมิที่จากมาแสนนานลมหนาวเหนือกำลังพัดโชยมากระทบใบหน้าแต่คราวนี้มันไม่ได้นำพาความหิวโหยหรือความสิ้นหวังมาด้วยเหมือนในอดีตแต่มันคือสายลมแห่งความรุ่งโรจน์ที่พัดพาพยัคฆ์ติดปีกให้กลับคืนสู่รังท่านผู้ฟังลองจินตนาการถึงชายวัย60 กว่าปีที่ยืนตระหง่านอยู่บนหัวเรือข้ามฝั่งแม่น้ำฮวงโหดูสิครับเส้นผมของเขาอาจจะมีสีดอกเหลาแซมอยู่เต็มศีรษะใบหน้าเต็มไปด้วยริ้วรอยแห่งความยากลำบากที่สลักลึกแต่ทว่าแววตาของเขากลับเปล่งประกายดุจพญาอินทรี19 ปีแห่งการกินดินกินทราย19 ปีแห่งการถูกไล่ล่าและทรยศหักหลังบัดนี้กำลังจะสิ้นสุดลงแล้วครับและในขณะที่ขบวนเรือกำลังลอยอยู่กลางแม่น้ำฮวงโหนั่นเองครับก็เกิดเหตุการณ์ที่น่าประทับใจและเป็นบทเรียนสอนใจผู้นำได้ดีเยี่ยมหูเหยียนยอดกุนซือคู่บุญที่ร่วมตกระกำลำบากฝ่าฟันความตายมาด้วยกันตั้งแต่ต้นได้นำหยกประดับที่ล้ำค่ามาถวายคืนให้แก่ชงพร้อมกับคุกเข่าขอลาออกจากตำแหน่งหูเหยียนกล่าวด้วยน้ำเสียงสั่นเครือว่าบัดนี้องค์ชายกำลังจะได้กลับไปเป็นกษัตริย์ที่ยิ่งใหญ่มีขุนนางใหม่ๆที่เก่งกาจและเสื้อผ้าอาภรณ์ที่งดงามรออยู่เบื้องหน้าข้าพเจ้าเป็นเพียงชายแก่ที่เคยร่วมใส่เสื้อผ้าขาดวิ่นคอยขัดใจและพูดจาตักเตือนท่านอย่างตรงไปตรงมาตลอดบัดนี้หมดหน้าที่ของข้าพเจ้าแล้วขอให้ข้าพเจ้าได้เก็บตัวกลับไปใช้ชีวิตอย่างสงบในป่าเขาเถิดท่านผู้ฟังครับนี่คือการทดสอบจิตใจผู้นำครั้งสำคัญที่สุดในชีวิตเลยนะครับหากเป็นคนหลงลืมตัวคงจะรับยกคืนและปล่อยกุนซือเฒ่าให้จากไปแต่ชงไม่ทำเช่นนั้นครับเขารีบประคองหูเหยียนขึ้นมาด้วยมือที่สั่นเทาน้ำตาของลูกผู้ชายคลอเบ้าเขาหยิบหยกชิ้นนั้นโยนทิ้งลงไปในแม่น้ำฮวงโหอันเชี่ยวกรากพร้อมกับประกาศกล้าวต่อหน้าฟ้าดินและแม่น้ำสายนี้ว่าหากข้าชงกลับไปมีอำนาจแล้วหลงลืมมิตรแท้ที่ร่วมเป็นร่วมตายในยามยากขอให้เทพพยดาแห่งแม่น้ำฮวงโหจงลงทันให้ชีวิตของข้ามีอันเป็นไปเหมือนหยกที่จมหายไปในสายน้ำนี้เถิดคำสาบานอันศักดิ์สิทธิ์นี้ซื้อใจทุกคนบนเรือได้หมดจดครับเมื่อขบวนทัพเหยียบแผ่นดินจิ้นประชาชนชาวเมืองที่ทนทุกข์ทรมานกับกษัตริย์ที่ไม่ได้เรื่องมาหลายยุคสมัยนับตั้งแต่พระสนมหลีจีป่วนเมืองต่างก็พากันมาเปิดประตูเมืองต้อนรับองค์ชายชงอย่างยิ่งใหญ่ไม่มีแม้แต่การต่อต้านที่รุนแรงเพราะบารมีของคุณธรรมที่เขาสั่งสมมาตั้งแต่เป็นหนุ่มได้อย่างรากลึกในใจประชาชนชาวจิ้นแล้วครับในที่สุดองค์ชายผู้ลี้ภัยที่เคยถูกชาวนาโยนก้อนดินใส่หน้าก็ได้ก้าวขึ้นประทับบนบัลลังก์มังกรแห่งแคว้นจิ้นทรงพระนามว่าจิ้นเหวินกงกษัตริย์ผู้ที่จะก้าวขึ้นไปเป็น1 ใน 5เจ้าธิราชที่ยิ่งใหญ่ที่สุดแห่งยุคชุนชิวเมื่อได้อำนาจเบ็ดเสร็จจิ้นเหวินกงก็เริ่มปูนบำเหน็จรางวัลให้กับขุนนางที่ร่วมตกระกำลำบากมาด้วยกันตลอด19 ปีอย่างงามครับหูเหยียนเจ้าชุยและขุนนางคนอื่นๆต่างได้รับที่ดินและยศถาบรรดาศักดิ์สูงสุดแต่ทว่าท่านผู้ฟังสังเกตไหมครับในท่ามกลางความยินดีปรีดานี้มีขุนนางอยู่คนหนึ่งที่ถูกกษัตริย์ลืมเลือนไปอย่างสนิทใจใช่แล้วครับเขาคือเจียจื่อทุยบุรุษผู้เคยเชือดเนื้อต้นขาของตนเองเพื่อต้มน้ำแกงต่อลมหายใจให้กับจิ้นเหวินกงในยามตกอับนั่นเองเจียจื่อทุยเป็นคนหยิ่งในศักดิ์ศรีและไม่ชอบการทวงบุญคุณใครครับเมื่อเห็นว่าเจ้านายหลงลืมตนเขาจึงไม่ปริปากทวงถามรางวัลใดๆแต่กลับพาแม่บังเกิดเกล้าเก็บข้าวของออกจากเมืองหลวงอย่างเงียบเชียบเดินทางไปหลบซ่อนตัวใช้ชีวิตอย่างสมถะที่ภูเขาเหมียนซานเวลาผ่านไปจนจิ้นเหวินกงนึกขึ้นได้ครับพระองค์ตกพระทัยและละอายใจอย่างหนักที่หลงลืมผู้มีพระคุณที่ยิ่งใหญ่ที่สุดไปพระองค์รีบนำกองทหารมุ่งหน้าไปยังภูเขาเหมียนซานด้วยตัวเองเพื่อ
พื่อตามหาตัวเจียจือทุยให้กลับมารับรางวัลแต่ภูเขาเหมียนซานนั้นกว้างใหญ่และมีป่ารกทึบเจียจือทุยที่ตั้งใจจะหลบซ่อนก็ไม่ยอมออกมาพบกษัตริย์เลยแม้แต่น้อยด้วยความร้อนใจและอยากจะได้ตัวผู้มีพระคุณกลับมาโดยเร็วจิ้นเหวินกงได้ตัดสินใจทำในสิ่งที่กลายเป็นตราบาปในใจของพระองค์ไปตลอดชีวิตพระองค์หลงเชื่อคำแนะนำของขุนนางบางคนที่เสนอให้จุดไฟเผาภูเขาเพื่อบีบให้เจียจือทุยทนควันไฟไม่ไหวและต้องยอมเดินหนีลงมาเองท่านผู้ฟังครับไฟป่าในยุคโบราณนั้นน่าสะพรึงกลัวมากครับเปลวเพลิงสีแดงฉานลุกลามแผดเผาภูเขาเหมียนซานอยู่นานถึง3 วัน 3 คืนควันไฟดำมืดบดบังแสงอาทิตย์จนท้องฟ้ามัวหมองจิ้นเหวินกงยืนรออยู่เชิงเขาด้วยความหวังว่าเจียจือทุยจะเดินฝ่าควันไฟออกมาแต่จนแล้วจนรอดก็ไม่มีแม้แต่เงาของผู้มีพระคุณเมื่อไฟสงบลงทหารได้บุกเข้าไปค้นหาในป่าลึกและภาพที่พวกเขาพบก็ทำให้จิ้นเหวินกงถึงกับทรุดตัวลงร่ำไห้จนแทบสิ้นสติร่างของเจียจือทุยและแม่บังเกิดเกล้าถูกไฟคลอกจนไหม้เกรียมเป็นตอตะโกทั้งสองคนกอดกันแน่นอยู่ใต้ต้นหลิวใหญ่ที่ถูกเผาวอดเจียจือทุยยอมตายในกองเพลิงดีกว่าจะยอมเดินออกมารับรางวัลที่ต้องได้มาจากการทวงถามที่รอยแยกของต้นหลิวทหารพบชิ้นส่วนของเสื้อที่เขียนด้วยเลือดเป็นบทกวีฝากถึงเจ้านายว่าเชือดเนื้อถวายเพื่อองค์ราชันหวังเพียงให้เจ้านายทรงธรรมไม่หวังลาภยศสรรเสริญใดๆขอเพียงเจ้านายอย่าหลงลืมความทุกข์ยากของประชาราษฎร์น้ำตาของกษัตริย์ผู้เกรียงไกรหยดลงบนเท่าฐานครับท่านผู้ฟังจิ้นเหวินกงปวดร้าวอย่างหาที่สุดไม่ได้พระองค์สั่งให้เปลี่ยนชื่อภูเขาเหมียนซานเป็นภูเขาเจียซานเพื่อเป็นเกียรติแก่เจียจือทุยและสั่งให้ประชาชนทั้งแคว้นงดการก่อกองไฟและให้กินแต่อาหารเย็นๆในวันครบรอบวันตายของเขาซึ่งนี่ก็คือจุดกำเนิดของเทศกาลหันสือหรือเทศกาลกินอาหารเย็นที่สืบทอดและหลอมรวมจนกลายเป็นส่วนหนึ่งของเทศกาลเชงเม้งในปัจจุบันนั่นเองครับท่านผู้ฟังครับเรื่องราว19 ปีแห่งการพเนจรของจิ้นเหวินกงได้ปิดฉากลงอย่างยิ่งใหญ่แต่ก็แฝงไปด้วยน้ำตาและความสูญเสียที่ไม่อาจประเมินค่าได้จากผู้ลี้ภัยกินดินสู่เจ้าธิราชผู้ครองแผ่นดินเขาได้เรียนรู้ทั้งความโหดร้ายของการทรยศและความงดงามของมิตรแท้ที่บริสุทธิ์ก่อนที่เราจะก้าวเข้าสู่ช่วงวิเคราะห์เจาะลึกหากท่านชื่นชอบเรื่องราวชีวิตที่ล้มลุกคลุกคลานและลุกขึ้นมาผงาดได้อย่างยิ่งใหญ่แบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและคอมเมนต์บอกกุนซือหน่อยนะครับว่าท่านประทับใจความเสียสละของเจียจือทุยหรือคำสาบานที่แม่น้ำฮวงโหมากกว่ากันทุกคอมเมนต์ของท่านคือกำลังใจชั้นเยี่ยมให้ผมได้สร้างสรรค์ผลงานระดับพรีเมียมต่อไปครับเอาล่ะครับถ้าพร้อมแล้วเราไปถอดรหัสกลยุทธ์ CAO Resilience ของกษัตริย์นักสู้พระองค์นี้ในช่วง Exclusive Analysis กันเลยครับยินดีต้อนรับท่านผู้ฟังทุกท่านเข้าสู่ช่วง Exclusive Analysis ครับในมหากาพย์เลียดก๊กตอนนี้เราได้เห็นการเปลี่ยนผ่านที่ยิ่งใหญ่ที่สุดขององค์ชายฉงที่ได้ก้าวขึ้นมาเป็นจิ้นเหวินกง1 ใน 5 เจ้าพิราชแห่งยุคชุนชิวซึ่งในมุมมองของการบริหารธุรกิจและจิตวิทยาผู้นำนี่ไม่ใช่แค่เรื่องราวการทวงบัลลังก์ครับแต่นี่คือสุดยอดกรณีศึกษาของคำว่า CEO Resilienceหรือความทรหดของผู้นำในยามวิกฤตที่คลาสสิกที่สุดในหน้าประวัติศาสตร์ครับประเด็นแรกที่เราต้องเจาะลึกกันเลยก็คือความสามารถในการทนต่อความอัปยศหรือ tolerance for humiliation ครับท่านผู้ฟังในโลกของการทำธุรกิจเมื่อผู้นำหรือเจ้าของกิจการต้องเผชิญกับภาวะล้มละลายหรือถูกบีบให้ออกจากบริษัทที่ตัวเองสร้างมากับมือหลายคนมักจะรับไม่ได้กับอีโก้ที่พังทลายบางคนเลือกที่จะจบชีวิตหรือไม่ก็จมดิ่งอยู่กับความแค้นจนไม่เป็นอันทำอะไรท่านผู้ฟังลองนึกภาพตามนะครับ
ฉงเอ๋อคือองค์ชายที่เกิดมาบนกองเงินกองทองแต่ต้องมาขอทานและถูกชาวนาโยนก้อนดินใส่หน้าถ้าท่านใช้อารมณ์ตัดสินและสั่งฆ่าชาวนาคนนั้นท่านก็จะเป็นแค่คนพาลที่ไร้สติและอาจถูกชาวบ้านรุมประชาทัณฑ์จนสิ้นชื่อไปแล้วแต่สิ่งที่น่าสนใจคือบทบาทของยอดกุนซืออย่างหูเหยี่ยนครับหูเหยี่ยนไม่ได้ทำหน้าที่แค่วางแผนรบแต่เขาทำหน้าที่เป็น Executive Coach หรือโค้ชผู้บริหารระดับสูง เขาใช้เทคนิคที่เรียกว่า reframing หรือการเปลี่ยนกรอบความคิด เขาเปลี่ยนก้อนดินที่เป็นสัญลักษณ์ของการเหยียดหยามให้กลายเป็นนิมิตหมายแห่งการครอบครองแผ่นดินจงหยวน ผู้นำที่ยิ่งใหญ่ต้องมีทีมกุนซือที่ช่วยดึงสติในยามที่อีโก้กำลังบดบังวิสัยทัศน์ครับ ผู้นำต้องรู้จักกลืนเลือดตัวเองให้เป็น ต้องแยกให้ออกระหว่างศักดิ์ศรีจอมปลอมกับเป้าหมายที่แท้จริง และสามารถเปลี่ยนคำดูถูกให้กลายเป็นพลังขับเคลื่อนที่แข็งแกร่งที่สุดให้ได้ครับ ประเด็นที่สองที่เราต้องขยี้กันต่อคือ ศิลปะการคัดกรองเพื่อนแท้ในยามตกอับ หรือ The Ultimate Stress Test for Loyalty ท่านผู้ฟังครับ ตอนที่คุณรวย ตอนที่คุณมีอำนาจล้นฟ้า ใครๆก็อยากอยู่ใกล้คุณ ทุกคนพร้อมจะประจบสอพลอเพื่อให้ได้มาซึ่งผลประโยชน์ คุณจะไม่มีทางรู้ความจริงเลยว่า ใครคือมิตรแท้ ใครคือปลิงดูดเลือด จนกว่าคุณจะล้มลงและหมดตัว การลี้ภัยที่ยาวนานถึง 19 ปีของฉงเอ๋อคือเครื่องกรองชั้นยอดที่ร่อนเอาคนไม่จริงใจออกไปจนหมด เหลือไว้แต่แก่นแท้ของขุนนางระดับแนวหน้าอย่าง หูเหยี่ยน เจ้าชุย และเจี๋ยจื่อทุย ลองคิดดูสิครับ 19 ปีที่ไม่มีเงินเดือนจ่าย ไม่มีโบนัส ไม่มีแม้แต่ข้าวจะให้กิน ทำไมคนเก่งระดับหัวกะทิพวกนี้ถึงไม่หนีไปอยู่แคว้นอื่น คำตอบก็คือ ฉงเอ๋อมีสิ่งที่เรียกว่าคาริสมาของผู้นำที่ร่วมทุกข์ร่วมสุขครับ เขาไม่ได้เอาเปรียบลูกน้อง เขาอดพร้อมลูกน้อง เขากินดินพร้อมลูกน้อง ความผูกพันที่เกิดจากการร่วมเป็นร่วมตาย มันสร้างทีมเวิร์กที่เกิดจากความศรัทธาล้วนๆ ไม่ใช่ผลประโยชน์ เจียจื่อทุยที่ยอมเฉือนเนื้อต้นขาตัวเองให้เจ้านายกิน คือสัญลักษณ์ของพนักงานระดับคอทีมที่มี royalty สูงสุด ดังนั้นในการสร้างองค์กรให้แข็งแกร่ง เมื่อบริษัทผ่านพ้นวิกฤตและกลับมาผงาดได้ ผู้นำต้องรู้จักรักษาคนเหล่านี้เอาไว้ให้ดีที่สุดครับ เพราะพวกเขาคือกระดูกสันหลังที่แท้จริงขององค์กร และนี่ก็นำมาสู่ประเด็นสุดท้ายที่เป็นบทเรียนราคาแพงที่สุดของจิ้นเหวินกงก็คือ การหลงลืมหลังประสบความสำเร็จ หรือ The Success Blind Spot ครับ เมื่อองค์ชายตกอับได้กลับมาสวมมงกุฎเป็นประมุขระดับประเทศ พระองค์มัวแต่วุ่นวายกับการจัดสรรอำนาจ เล่นการเมืองในราชสำนัก และปูนบำเหน็จให้ผู้คนที่เข้ามาส่งเสียงดังอยู่รอบตัว จนหลงลืมเจี๋ยจื่อทุย ผู้ปิดทองหลังพระที่ยอมสละเลือดเนื้อให้พระองค์รอดตาย ในองค์กรยุคปัจจุบันก็เช่นกันครับ เมื่อบริษัทประสบความสำเร็จหรือได้เข้าตลาดหลักทรัพย์ ผู้นำมักจะมองเห็นแต่พนักงานหน้าใหม่ที่พรีเซนต์เก่งๆ หรือผู้บริหารที่เพิ่งเข้ามาเอาหน้า แต่กลับมองข้ามพนักงานระดับปฏิบัติการ หรือผู้ร่วมก่อตั้งที่ทำงานหนักเงียบๆ อดหลับอดนอนสู้ตายมากับบริษัท ตั้งแต่ยุคที่ยังไม่มีอะไรเลย และเมื่อจิ้นเหวินกงนึกขึ้นได้ วิธีการแก้ปัญหาของพระองค์กลับกลายเป็นการทำลายล้างครับ การสั่งจุดไฟเผาภูเขาเหมียนซานเพื่อหวังจะบีบให้เจียจีทุยยอมลงมารับรางวัล มันคือภาพสะท้อนของการใช้ฮาร์ดพาวเวอร์หรืออำนาจบาดใหญ่ไปแก้ปัญหาที่ต้องการความละเอียดอ่อนทางความรู้สึกหรือซอฟต์พาวเวอร์ผลลัพธ์ก็คือ พระองค์สูญเสียบุคลากรที่มีค่าที่สุดในชีวิตไปในกองเพลิงอย่างไม่มีวันกลับคืน การตายของเจียจือทุยคืออุทาหรณ์ที่เตือนสติผู้นำและ CEO ทุกคนว่า รางวัลที่คนทำงานหนักต้องการที่สุดบางครั้งไม่ใช่เงินทองหรือตำแหน่งที่ถูกยัดเยียดให้แต่มันคือการมองเห็นคุณค่าและการให้เกียรติในเวลาที่เหมาะสม การละเลยคนทำงานเงียบๆและแก้ปัญหาด้วยอารมณ์ชั่ววูบอาจสร้างตราบาปในใจที่ไม่มีวันลบเลือนไปตลอดชีวิตการเป็นผู้นำครับ และนี่ก็คือทั้งหมดของมหากาพย์เลียดก๊ก EP 8 ครับ แคว้นจิ้นได้กลับมาผงาดอีกครั้งอย่างยิ่งใหญ่ ภายใต้การนำของกษัตริย์ที่ผ่านความตายมานับไม่ถ้วน
แต่ทว่าความสงบสุขบนแผ่นดินจงหยวนนั้นมักจะอยู่ได้ไม่นานครับ เมื่อจิ้นเหวินกงต้องมาเผชิญหน้ากับมหาอำนาจเก่าที่เคยให้ข้าวปลาอาหารอย่างแคว้นฉู่ การปะทะกันของสองเจ้าธิราชในสมรภูมิรบที่ยิ่งใหญ่ที่สุดครั้งหนึ่งในยุคชุนชิวจะเป็นอย่างไร คำสาบานเรื่องการถอยทัพสามเช่อจะถูกนำมาใช้เพื่อพลิกเกมอย่างไร ห้ามพลาดเด็ดขาดในมหากาพย์เลียดกกตอนต่อไปครับ หากท่านผู้ฟังชื่นชอบการวิเคราะห์เจาะลึกสไตล์นี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และคอมเมนต์มาคุยกันเยอะๆนะครับ สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ